สวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วค่ะเจอกันกับก้อยอีกแล้วทางช่องวารุณีชาแนลช่องแบ่งปันทางด้านการตัดเย็บเสื้อผ้าและการสร้างแพทเทิร์นนะคะคลิปนี้ก็จะแบ่งปันเพื่อนๆนะคะการสร้างชุดเดรสเป็นชุดเดรสตัวปล่อยนะคะแต่จะมีการเข้ารูปตรงข้างนิดหน่อยนะคะเป็นโครงสร้างเสื้อชุดเดรสชุดยาวนะคะเดี๋ยวก็จะพาเพื่อนๆสร้างเพื่อนๆดูไปเพลินๆนะคะดูว่าวิธีสร้างแบบไหน ตัวนี้ไซส์ลูกค้าจะเป็นคนที่สะโพกกับหน้าอกจะเท่ากัน เอาง่ายๆก็คือสะโพกเล็กกว่าหน้าอกเนาะอันนี้มาเริ่มสร้างเลยนะการสร้างชุดเดรสนะคะเดี๋ยวก็จะบวกนะคะเวทีบวกสัดส่วนนะเดี๋ยวก็จะขอร่างยาวหน้ายาวหลังขึ้นมาก่อนนะคะเหมือนเดิมนะคะเราจะต้องตีกรอบชุดก่อนนำส่วนที่ใหญ่ที่สุดของร่างกายของเรานะคะลูกค้าแต่ละคนจะไม่เหมือนกันส่วนมากก็จะเป็นสะโพกใหญ่กว่าหน้าอกเนาะแต่ลูกค้าบางท่านหน้าอกจะใหญ่กว่าสะโพกเรานำส่วนที่ใหญ่ที่สุดของร่างกายเรานะคะบวกรวมแล้วหาร2คือการตีกรอบเสื้อที่เราจะสร้างแพทเทิร์นนะคะทุกครั้งนะคะเราจะนำส่วนที่ใหญ่ที่สุดของร่างกายของเรานะคะบวกรวมแล้วหาร2นั่นคือการตีกรอบเสื้อกรอบชุดนะคะตัวนี้ก้อยบวกรวมแล้วเรียบร้อยนะคะมีการหารเสร็จแล้วเรียบร้อยวัดออกไปจากริมกระดาษตัวนี้จะเป็นชุดซิปหลังเนาะวัดออกจากริมกระดาษหน้าตัวเรานะคะออกไปเท่ากับรอบสะโพกหรือว่ารอบหน้าอกของเราที่บวกรวมแล้วเรียบร้อยหาร2นะคะวัดออกไปเลยเป็นการตีกรอบนะคะตีกรอบเลยนี่ค่ะอันนี้ดูไปเพลินๆนะคะตีจนถึงชายสุดกระดาษเลยนะคะเดี๋ยวก็จะบอกว่าการบวกสัดส่วนนี่บวกยังไงนะแล้วตีเส้นตรงเลยค่ะมองเห็นกันหรือเปล่าไม่รู้เนาะอันนี้เป็นชุดยาวมันก็จะเลยดูแบบเลยโต๊ะนิดหน่อยนะคะพอเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะตรงนี้เดี๋ยวก็จะตัดออกไปก่อนนะก็จะตัดในส่วนของส่วนเกินของกระดาษแผ่นนี้ออกไปก่อนนะนี่ค่ะก็ขออนุญาตนะคะล้นโต๊ะเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆสร้างนะคะเพื่อนๆก็ดูว่าตรงจุดไหนเป็นจุดไหนนะเดี๋ยวก็จะบอกจะอธิบายไปตามเวลาก้อยขีดเส้นนะคะก็จะบอกไปแต่ละจุดละเส้นนะหลักๆโครงสร้างก็จะเหมือนกันนะคะนี่ตีกรอบชุดเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะเราก็วัดเหมือนเดิมนะคะเพื่อนขาจากริมกระดาษขวามือเราลงมานะคะจากริมกระดาษขวามือเราลงมา10เซนมาตรฐานนะคะทุกคนนะคะทุกท่านเลยนะ10เซนมาตรฐานนะคะนี่ค่ะแล้วเราก็ตีเส้นนี้เรียกว่าเส้นคอนะคะเส้นนี้เรียกว่าเส้นคอพอเราได้เส้นคอเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะจากเส้นคอเราวัดลงมาเท่ากับยาวหน้าที่เราวัดได้ของเราวัดยาวหน้าได้เท่าไหร่เราวัดลงมาเลยนะคะยาวหน้าเริ่มตั้งแต่เส้นคอเลยนะคะเท่ากับยาวหน้าที่เราวัดได้เท่าไหร่ติ๊กนะคะจากเส้นคอวัดลงมาเท่ากับยาวหน้าที่เราวัดได้ติ๊กขีดเส้นค่ะเส้นนี้เราจะเรียกว่าเส้นเอวนะคะจากเส้นเอวเราวัดลงมานะคะมาตรฐานนะ20เซนนะคะเส้นเอววัดลงมา20เซน20เซนหาร2เป็น10เซนนะคะจากเส้นเอวลงมา20เซนมาตรฐานติ๊ก20เซนหาร2เป็น10เซนติ๊กนะคะเส้น10เซนที่เราหารจาก20เซนขีดเส้นเชื่อมหากันเราจะเรียกว่าเส้นสะโพกเล็กหรือเส้นสะโพกบนเส้นเดียวกันนะคะเส้นนี้เรียกว่าเส้นสะโพกบนนะคะที่เราวัดลงมา10เซนนะจากเส้นเอววัดลงมา20เซนแล้วเราขีดเส้นเนี่ยเส้นนี้เราจะเรียกว่าเส้นสะโพกล่างนะคะต่อมาเส้นเอวและเส้นคอหาร2จากเส้นคอและเส้นเอวเนี่ยหาร2นะคะหาร2เราจะได้เส้นหน้าอกนะคะเส้นคอและเส้นเอวนะคะหาร2เราจะได้เส้นหน้าอกขีดเส้นขีดยาวไปถึงด้านหลังนะคะเราจะได้เส้นหน้าอกนะจากเส้นหน้าอกและเส้นคอหาร2นะคะเราจะได้เส้นบ่านะคะเราจะได้เส้นบ่านะนี่ค่ะเส้นคอและเส้นอกหาร2เราจะได้เส้นบ่าขีดเส้นนะคะเส้นหลักๆเราได้แล้วนะคะเส้นคอเนาะเส้นบ่าเส้นอก
ส้นเอวเส้นหน้าท้องนะคะหรือเส้นสะโพกบนเส้นเดียวกันสะโพกล่างนะคะเดี๋ยวก็จะบอกในการบวกสัดส่วนชุดเดทชุดนี้นะคะการบวกสัดส่วนรอบอกก็จะบวกอยู่ที่8เซนก็หรือประมาณ3นิ้วนะคะบวก8เซนในส่วนของหน้าอกนะคะในส่วนของเอวจะตีเป็นเส้นตรงลงไปเลยจะไม่ได้มีผลอะไรเพราะว่าเป็นเสื้อเป็นชุดเข้ารูปไม่เป็นชุดตัวปล่อยแต่จะเก็บข้างเข้านิดหน่อยเดี๋ยวนี้ค่อยว่ากันในส่วนของสะโพกนะคะเป็นชุดแสกชุดเดทอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่บวกเยอะนะคะก็จะบวกอยู่ที่3เซนบวกรวม3เซนนะคะเพื่อนขาสะโพกนะถ้าเราบวกเยอะเป็นชุดมันจะเป็นปีกเพราะว่าเป็นชุดเดทนะคะก็จะบวกอยู่ที่3เซนคือสัดส่วนของสะโพกนะคะรอบอกบวก8เซนนะคะในส่วนของรอบรักแร้ชุดนี้ก็จะบวกที่6เซนเป็นเสื้อมีแขนนะคะเป็นเสื้อแขนสั้นเต๋อๆอันนี้ก็ไปต่อนะการบวกก็บอกแล้วเรียบร้อยนะต่อมานะคะในส่วนของคอนะคะวัดขึ้นมาจากเส้นคอเนี่ยคอสูงนะคะ7เซนนะคะคอสูงวัดจากเส้นคอขึ้นมา7เซนค่ะนะคะ7เซน7เซนมาตรฐานนะคะ7เซนมาตรฐานคอกว้างแนวนอนของคอนะคะชิ้นหน้าด้านหน้า6เซนนะคะจากริมกระดาษวัดออกไป6เซนครึ่งขอโทษทีค่ะเมื่อกี้ก้อยพูดผิดนะคะจากริมกระดาษแนวนอนของคอหน้า6เซนครึ่งนะคะ6เซนครึ่งค่ะตีกรอบคอให้เกิดเส้นลักษณะนี้นะนี่ค่ะนี่ค่ะต่อมาเราจะหาเส้นไหล่นะคะคอสูง7เซนเราหาร2นะคะ7เซนหาร2ได้3เซนครึ่งติ๊กนะคะ7เซนหาร2ได้3เซนครึ่งติ๊กตีเส้นเราได้เส้นไหล่แล้วนะคอสูงหาร2ได้เส้นไหล่นะคะทีนี้ไหล่หาร2ได้เท่าไหร่วัดจากนี่คือเส้นไหล่วัดออกไปเลยค่ะไหล่หาร2ไหล่ของเราหาร2ได้เท่าไหร่วัดออกไปเลยค่ะจากจุดนี้นะนี่ค่ะจากกลางหน้าวัดออกไปเท่ากับไหล่ที่เราหาร2ได้นะคะติ๊กตีเส้นจากเส้นคอสูงหาเส้นไหล่นะคะจากจุดนี้แล้วที่เราตีหาแล้วเราวัดเลยจากเส้นคอสูงที่เราเชื่อมโยงกันเมื่อกี้วัดว่าได้กี่เซนนะคะวัดได้กี่เซนจดตัวเลขเอาไว้เราจะนำไปใช้ด้านหลังนะคะจดเอาไว้เลยบ่าหน้านะคะเส้นบ่าหน้าหาร2ได้เท่าไหร่วัดออกไปเลยนะคะในส่วนของบ่าหน้านะบ่าหน้าหาร2ได้เท่าไหร่วัดออกไปค่ะติ๊กนะคะติ๊กเลยในส่วนของอกสูงนะคะอกสูงอกห่างเราหาร2ได้เท่าไหร่วัดออกไปนะคะอกห่างนะคะหาร2ได้เท่าไหร่วัดออกไปจากริมกระดาษหน้าตัวเรานะคะติ๊กนี่ค่ะขีดลงไปอกสูงวัดจากเส้นคอวัดเอียงนะคะอกสูงเราวัดได้เท่าไหร่วัดเอียงลงไปเลยค่ะเท่ากับอกสูงที่เราวัดได้นะคะวัดได้เท่าไหร่ขีดเอียงลงไปเลยค่ะนี่คือจุดนี้นี่คืออกสูงนะเรียบร้อยแล้วนะคะต่อมาในส่วนของสะโพกที่เราบวกรวมไว้เรียบร้อยแล้วตีกรอบหาร2เลยจากด้านหลังมาชิ้นหน้านี่หาร2เขาจะพอดีอัตโนมัติเพราะว่าเราตีกรอบหาร2ในส่วนของสะโพกนะคะติ๊กเลยนะคะติ๊กเลยค่ะหาร2ติ๊กรอบอกบวกรวมหาร4ได้เท่าไหร่วัดออกไปนะคะวัดออกไปเลยเท่ากับรอบอกที่เราบวกรวมแล้วหาร4นะคะติ๊กนี่ค่ะติ๊กจากกลางหน้าชิ้นหลังรอบหน้าอกบวกรวมหาร4ได้เท่าไหร่แล้วก็ติ๊กเลยนะติ๊กตีเส้นเชื่อมในส่วนของอกและสะโพกนะคะตีลงไปเข้มๆนะคะนี่ค่ะเราจะได้ลักษณะนี้ลูกค้าจะเป็นคนที่ช่วงล่างเล็กนะก็จะแลดูเป็นเส้นแปลกๆหน่อยนะในส่วนชุดนี้นะคะจะเก็บกลางหลังนิดหน่อยแต่จะไม่มีเกล็ดนะเกล็ดทรงอะไรจะไม่มีต่อมาด้านหน้าเราได้แล้วยาวหลังนะคะเพื่อนๆขาเราวัดยาวหลังได้เท่าไหร่วัดจากเส้นเอวเลข1นะคะวางจากเส้นเอวเราเลยนะนี่ค่ะเลข1ตรงสายวัดวางจากเส้นเอวเราวัดยาวหลังได้เท่าไหร่ติ๊กเลยนะคะนี่ค่ะติ๊กเลยของเพื่อนๆเท่าไหร่เราติ๊กพอเราติ๊กเสร็จนะคะเราเช็คเลยจากเส้นยาวหลังและเส้นคอเนี่ยเขากี่เซนถ้าเขาเกินไป5เซนนะคะปรับลงมาใช้5เซนนะตัวนี้5เซนพอดีใช้5เซนใช้เส้นยาวหลังของลูกค้าเลยแต่ถ้าเราวัดยาวหลังนะคะของเราขึ้นมา
ติ๊กแล้ววัดจากเส้นคอขึ้นมาไม่ถึง5เซนเนี่ยเราใช้ยาวหลังของเราเลยไม่จำเป็นต้องปรับมาใช้5เซนนะอันนี้ก็จะพูดบ่อยๆนะอันนี้ก็ไปต่อเนาะพอได้เส้นคอหลังเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะแนวนอนของคอหลังจะต่างจากแนวนอนของคอหน้าแนวนอนคอหน้าจะ6เซนครึ่งแนวนอนคอหลัง7เซนนะคะติ๊กตีฉากขึ้นไปเดี๋ยวก็จะบอกนะตีฉากขึ้นไปแนวนอนคอหลังนี่หาร3ได้แนวสูงของคอหลังจากจุดนี้หาร3ได้ตรงนี้ก็คือ2เซนกว่าๆนะคะพอเสร็จแล้วจากเส้นคอและเส้นคอสูงหลังเนี่ยเราวัดว่ากี่เซนเราจะหาร2ตัวนี้7เซนจากจุดนี้มาจุดนี้วัดว่ากี่เซนบางท่านก็6เซนนะคะแต่ตัวนี้ของก้อยนะ7เซนก็จะแบ่งครึ่งหาร2ก็จะได้3เซนครึ่งนะคะ3เซนครึ่งจดตัวเลขเอาไว้นะบ่าหลังนะคะเพื่อนขาบ่าหลังหาร2ได้เท่าไหร่วัดออกมาจากกลางหลังเราเลยนะคะในส่วนของบ่าหลังนะวัดออกมาบ่าหลังหาร2ติ๊กนะคะติ๊กแล้วตีเส้นฉากขึ้นมาแบบนี้จากเส้นบ่าขึ้นมา7เซนนี่คือเป็นกฎบังคับนะคะติ๊ก7เซนกฎบังคับหลังจากนั้นนะคะจากจุดนี้ที่เราหาร2ได้เราจะนำมาใช้ส่วนหนึ่งก็คือ3เซนครึ่งเส้นคอหลังและคอสูงหลังเนี่ยเราวัดว่ากี่เซนแล้วหาร2นะคะได้3เซนครึ่งเราจะนำ3เซนครึ่งมาต่อจากเส้น7เซนจากจุดนี้นะคะวัดขึ้นมา3เซนครึ่งนี่คือเส้นไหล่หลังหลังจากนั้นนะคะเส้นที่ก้อยบอกว่าให้จดจากเส้นคอสูงหน้าหาเส้นไหล่ตรงนี้วัดเราขีดแล้วเราวัดว่าได้กี่เซนเราจดตัวเลขเอาไว้เราจะนำตัวเลขตัวนี้มาใช้กับไหล่หลังเพราะว่าถ้าเราวัดไหล่หลังไหล่หาร2แล้ววัดมาแบบนี้ในส่วนของไหล่จะไม่เท่ากันเราจำเป็นจะต้องใช้ในส่วนที่เราจดตัวเลขตัวนี้มาใช้ก็คือวัดเอียงแบบนี้ 14.25 ของก้อยวัดจากจุดนี้ได้ 14.25 ของเพื่อนๆได้เท่าไหร่นำตัวเลขของเพื่อนๆนะคะนำเลข1วางไว้ตรงเส้นคอสูงหลังเลข 14.25 ถึงตรงไหนติ๊กเลยนี่ค่ะคือตรงนี้เลยนะคะตรงนี้อะไรเราจะเท่ากันนะคะอันนี้มันเป็นสูตรนะคะเป็นสูตรแบบว่าทำไมคอแนวนอนคอหน้า6เซนครึ่งแนวนอนคอหลัง7เซนตรงนี้มันเป็นสูตรที่ก้อยเคยทำมานะแต่บางท่านก็จะเท่ากันอันนี้ไม่เป็นไรนะคะสูตรของใครของมันอะไรประมาณนั้นเนาะมันก็จะได้ไม่ต่างกันมากนะคะอันนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะเสร็จแล้วเรียบร้อยเราจะมาโค้งในส่วนของรักแร้บวกรวมไป6เซนของก้อย6เซนของเพื่อนๆเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะเดี๋ยวจะลองขีดคร่าวๆไว้ก่อนร่างเบาๆไว้ก่อนนะคะค่อยว่ากันนะคะเดี๋ยวก้อยร่างเบาๆไว้ก่อนนะคะว่าได้ไหมวัดลงมาจากเส้นหน้าอกแต่อย่าให้ต่ำกว่าเส้นนี้นะคะต่ำได้ประมาณ1เซนได้แต่อย่าให้เยอะนะนี่ค่ะเส้นอกเนี่ยอย่าให้เขาต่ำกว่านั้นนะเวลาเราไปเข้าแขนจะห้อยนะแขนเสื้อจะห้อยนะคะเอาเช็คก่อนเลยของก้อยบวก6เซนของเพื่อนๆบวกเท่าไหร่ก็ว่ากันไปแล้วแต่เรานะคร่าวๆก่อนอันนี้ค่ะโอเคพอได้ร่างเลยร่างก่อนนะคะวางเลยนะคะเพื่อนขาใช้ไม้บรรทัดยูเคิร์ฟเนี่ยถ้าเพื่อนๆตัวใหญ่ใช้2จังหวะนะคะตัวนี้ลูกค้าไซส์ไม่ได้ใหญ่มากก็ใช้จังหวะเดียวก็คือได้เลยนะคะวางจากจุดไหล่หาเส้นบ่านะหาเส้นอกที่เรากะคร่าวๆไว้เมื่อกี้นะคะนี่ค่ะโอเคนี่ค่ะมาจากจุดนี้บางครั้งมันไม่ได้จังหวะเราก็เลื่อนหานะคะเพื่อนค่ะนี่ค่ะแล้วเราเช็คเลยว่าได้เท่ากับรอบรักแร้ที่เราบวกรวมแล้วหรือยังนะคะเดี๋ยวก้อยเช็คของก้อยก่อนนะคะว่าโอเคไหมตรงนี้ของก้อยเกินไป1เซนก้อยปัดผ่านนะเพราะว่าก็จะปิดรักแร้ด้วยมันเป็นชุดเดทก็จะปิดรักแร้นะคะก้อยปัดผ่านทีนี้จะต่อความยาวของชุดนะคะเรากำหนดความยาวชุดขึ้นมาเลยตัวนี้ก็จะตัดตรงลงไปเลยนะของก้อยจะอยู่ที่ประมาณ47ความยาวของก้อยจะอยู่ที่47นิ้วก็คือตัดออกไปเลยตัวนี้ติดซิปหลังเก็บกลางหลังเข้ามา 0.75 นะคะ 0.75
ตีหาเส้นสะโพกค่ะนะนี่ค่ะโอเคลืมบอกไปเสื้อชุดนี้จะเข้ารูปเฉพาะด้านข้างนะคะก็จะวัดจากตะเข็บข้างนะเข้าไป2 เซนครึ่งนะคะจะไม่มีเกล็ดทรงนะคะเพื่อนค่ะเดี๋ยวจะมาบอกว่าเราจะปิดคอปิดแขนแบบไหนนะนี่ค่ะแล้วเราโค้งเฉพาะเส้นเอวนะคะก็ขออนุญาตนะนี่ค่ะก็ไม่ถนัดเพราะชุดเขายาวล้นโต๊ะนี่ค่ะโค้งเลยเข้ารูปเฉพาะด้านข้างนะคะจะได้แลดูไม่ตัวใหญ่ไปนะคะตรงนี้เกาให้เข้าสมูทนะคะตรงเส้นนี่ค่ะก็ขออนุญาตตัดในส่วนของชุดแยกออกไปก่อนนะคะค่ะความยาวก็ใช้สูตรกระดาษนะของเพื่อนๆเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะจะเป็นชุดเดรสทรงตรงนะคะขาหลังค่อยว่ากันในส่วนของตะเข็บเดี๋ยวจะต้องปรับไหล่ด้วยนะคะนี่ค่ะเราเช็คในส่วนของทุกครั้งถ้าเวลาสร้างเสร็จจะต้องดูด้วยนะคะเช็คความตรงเนี้ยของใต้รักแร้เราเนี่ยเขาเข้ามุมสวยไหมอันนี้ของก้อยได้นะต่อมานะคะจะปรับไหล่ก่อนนะคะการปรับไหล่ทำเหมือนเดิมนะคะเพื่อนขาทำเหมือนทุกครั้งที่ก้อยพาเพื่อนๆทำก็คือนำไหล่ด้านหลังมาชนกับไหล่ด้านหน้านะคะในจุดของปุ่มคอก็ต้องให้ตรงกันนะคะนี่ค่ะคอหน้าและคอหลังชุดยาวมันจะล้นโต๊ะนะไม่เหมือนเสื้อก็ไม่ค่อยได้ทำชุดเดรสให้เพื่อนๆดูนะเพราะว่ามันถ่ายคลิปลำบากอ่ะนี่ค่ะคอชนกันไหล่หลังชนกันนะคะนี่เลยนี่ค่ะการปรับไหล่นะคะให้ไหล่หลังสูงกว่าไหล่หน้า1 เซนครึ่งนะคะแล้วเราก็เช็คเลยจุดใต้อกชิ้นหน้าตรงรักแร้ชิ้นหน้าและชิ้นหลังเราวัดว่าได้กี่นิ้วกี่เซนนะวัดเลยค่ะว่าได้กี่นิ้วกี่เซนแล้วเราก็หาร2นะคะนี่ค่ะวัดเลยหาร2นะคะนี่ค่ะหาร2เลยนี่ค่ะหาร2แล้วได้เท่าไหร่เรายกวัดจากเส้นรักแร้หลังนี้ขึ้นมาถึงไหนติ๊กเลยค่ะถึงตรงนี้เนาะนี่ค่ะแล้วเราบวกขึ้นมาเลย1 เซนครึ่งเราติ๊กก่อนนะคะเราต้องหาก่อนนะเราจะต้องหาตรงนี้ก่อนแล้วหาร2นะหาร2ได้เท่าไหร่แล้วเราวัดขึ้นมาเลยติ๊กเลยคือตรงนี้เราได้แล้วนะเราค่อยนำมาบวกเพิ่มก็คือ1 เซนครึ่งในส่วนของด้านหลังยกขึ้นมาเลย1 เซนครึ่งนะคะเขาก็จะกินชิ้นหน้าลงมาโดยอัตโนมัติวางไม้บรรทัดแบบนี้นะคะนี่เราขีดเอาไว้เข้มๆตรงนี้ที่เราจุดลงมา1 เซนครึ่งจากจุดเส้นคอหาเส้นที่เราปรับตรงนี้ค่ะจากจุดนี้เลยนะเพื่อนๆค่ะนี่เลยนี่ค่ะเห็นไหมเราก็จะได้ปรับไหล่แบบอัตโนมัติเลยเห็นไหมนี่ค่ะชิ้นหน้าแล้วก็กากบาทออกแล้วเราก็วัดเลยจากชิ้นหน้าลงมาเนี่ยดูดิต้อง1 เซนครึ่งนะคะแล้วก็ยกด้านหลังขึ้นมาเลยค่ะก็คือ1 เซนครึ่งเนี่ยนี่แต่ต้องทำแบบเมื่อกี้ก่อนนะเพื่อนๆขาจะต้องทำแบบเมื่อกี้ก่อนนะไม่ใช่ยกขึ้นมาเลยนะนี่ค่ะการปรับไหล่นะทุกครั้งนะคะเพื่อนๆขาเวลาสร้างแบบเสื้อเสร็จต้องปรับไหล่นะเวลาเราใส่ชุดใส่เสื้อจะได้ไม่ดูเหมือนคนยืนหงายหลังเวลายืนอยู่ก็ดึงเดี๋ยวดึงชายเสื้อด้านหน้าดึงลงนะคะนี่ค่ะอันนี้เรียบร้อยนะคะก็ขออนุญาตตัดตรงนี้ก่อนเป็นเสื้อคอปาดนะคะคอปาดกว้างมาดูว่าเราจะปิดยังไงเนาะในส่วนของรักแร้นะคะเขาไม่มีเกล็ดทรงแล้วลูกค้าไม่ต้องการที่จะมีเกล็ดตรงไหนก็แล้วแต่ลูกค้าจะไม่เอาเกล็ดนะคะปกติเวลาเราสร้างเสื้อตัวปล่อยหรืออะไรประมาณนี้เราจะมาแยกเกล็ดตรงนี้เนาะถูกไหมคะปิดข้อปิดแขนแล้วเราจะมาตัดแยกตรงนี้เป็นบางกรณีที่ลูกค้าไม่เอานะเราก็มีวิธีก็คือในส่วนของรักแร้ก็จะปิดนะคะ 0.75 ปิดนิดหน่อยในส่วนที่รักแร้เขาเกินไปเมื่อกี้ก็จะปิดแบบนี้นะคือเขาเป็นชุดเดทไม่ต้องการให้ตรงนี้เขาเหลือก็จะปิดตรงบ่านะนี่ค่ะตรงนี้ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะนี่ค่ะก็ปิดเลยนะตรงบ่านี่ 0.75 เดี๋ยวค่อยว่าเรื่องคอนะคะ
เดี๋ยวค่อยว่าเรื่องคอนะคะนี่ค่ะปิดลงไปเลยค่ะเนี่ยรักแร้จะได้ไม่หลวมไม่กองนะคะก็จะปิดไปเลยปิดเสร็จแล้วเรียบร้อยต่อมาในส่วนของคอนะคะก็จะปิดไปหาเส้นบ่านะคะเนี่ยปิดเลยหาเส้นบ่านะคะคอก็จะปิดอยู่ที่ 0.75 หรือ1 เซนนะคะประมาณนี้นี่ค่ะปิดหาเส้นบ่าก็ปิดเลยนะคะเนี่ยเพื่อนๆมือใหม่ก็จะถามก็จะงงว่ามันแล้วทรงเสื้อไม่เสียค่ะสิ่งที่เราได้ก็คือคอเสื้อเรากระชับขึ้นนะอันนี้ก็ทำบ่อยๆนะเวลาตัดให้ลูกค้าเนี่ยก็ทำแบบนี้บ่อยๆนะในส่วนที่เสื้อที่ไม่ได้คัดเส้นคัดทรงนะแต่ถ้าคัดเส้นคัดทรงเวลาเราปิดรักแร้หรือปิดคอเราจะปิดหาเส้นยอดอกถูกต้องไหมคะตรงนี้เขาไม่ต้องการเกล็ดทรงและไม่ต้องการให้มีเกล็ดอะไรทั้งนั้นต้องการแค่ตะเข็บข้างนะลูกค้าเขาสั่งมาแบบนี้เราจะต้องมีวิธีพลิกแพลงทำให้ลูกค้าคือแบบนี้นะคะพอเสร็จแล้วเรียบร้อยก็จะวาดคอนะเราก็วาดคอวาดแขนได้เลยนะคะคอตัวนี้จะคอปาดนะคะคอปาดวาดจากคอออกไปนะคะประมาณเดี๋ยวนะคะ8 เซนนี่ค่ะวัดลงมาจากเส้นคอตรงนี้2 เซนครึ่งนะคะนี่ค่ะใช้ไม้บรรทัดของเรานี่โค้งเป็นคอปาดแบบไม่ลึกนะคะนี่ค่ะประมาณนี้อันนี้ล่างไว้ก่อนนะคะตรงนี้มันก็ขึ้นอยู่กับมือเราที่จะวาดไปด้วยนะนี่ค่ะบางทีก้อยไม่ค่อยใช้ไม้บรรทัดหรอกมันแลดูเป็นทางการไปในการวาดคอปาดอะไรประมาณนั้นที่ก้อยใช้เพราะว่าอยากจะให้มือใหม่เขาทำเป็นเนาะแต่ถ้ามือเราวาดเส้นสายลายมือเราวาดได้มันก็จะดีกว่านะคะนี่ค่ะพอได้เสร็จแล้วเรียบร้อยอันนี้คือคอปาดนะคะนำส่วนชิ้นหลังนะคะเพื่อนขาพับไหลเส้นที่เราปรับแล้วนะคะวางตรงจุดนี้นี่ค่ะคอให้ชนกันคอด้านหน้ากว้างออกไปเท่าไหร่ด้านหลังก็เท่ากันก็คือจุดติ๊กให้เช็คตรงปลายไหล่ของเราด้วยนะเพื่อนขาเช็คเลยว่าเขาโค้งเขาหักไหมตรงนี้ของก้อยได้นะแต่ถ้าเขาหักจิ้มเข้าไปหรือแหลมจิ้มออกมาเนี่ยเราจะต้องขีดแต่งให้เส้นเขาสมูทกันนะคะเวลาเราไปเข้าแขนแขนจะได้สวยนะนี่ค่ะอันนี้ของก้อยได้แล้วนะเดี๋ยวก็จะขีดย้ำให้เพื่อนได้เห็นได้ชัดๆนิดนึงนะคะนี่ค่ะนี่เลยนี่ค่ะได้ในส่วนของคอด้านหลังนะคะคอกว้างด้านหน้าออกไปเท่าไหร่ด้านหลังกว้างเท่ากันก็คือเราติ๊กเลยคอลึกด้านหลังนะคะตรงนี้ก็จะลึกลงไป2 เซนเช่นกันนะ2 เซนเช่นกันจากเส้นคอนะนี่ค่ะ2 เซนประมาณ2 เซนหรือ2 เซนครึ่งคือบางครั้งนะคะเพื่อนขาคือการทำเสื้อคอปาดชุดคอปาดเนี่ยบางคนน่ะตรงโหนกคอด้านหลังอาจจะนูนนะเราต้องดูด้วยว่าลูกค้าต้องการให้เห็นตรงนั้นไหมถ้าไม่ต้องการให้เห็นตรงนั้นน่ะเราก็อย่าเอาลงไปลึกในส่วนของด้านหลังตัวนี้ก็เอาลงมา2 เซนครึ่งนะคะจากจุดนี้นะนี่ค่ะพอเราวาดคอปาดเสร็จปุ๊บในส่วนของเอวด้านหลังนะคะกลางหลังที่เราเก็บขึ้นมาที่ก้อยบอกว่าให้เก็บหลังประมาณ 0.75 เซนนะคะอันนี้ก็ขออนุญาตนะคะนี่ค่ะ 0.75 เซนที่ก้อยบอกว่าเก็บเข้ามาเราขีดตรงขึ้นมาหาเส้นตรงนี้ทีนี้ปัญหามันจะเกิดแล้วเพราะเป็นเสื้อคอปาดเราจะต้องเก็บในส่วนของคอขึ้นมาเลยนะ0.5นี่ค่ะเราจะต้องเก็บเข้ามาแล้วนะถ้าเราไม่เก็บเวลาติดซิปคอด้านหลังจะเหลือกระทุ้งออกไปห้อยนะคะห้อยนะคะเก็บค่ะตีลงไปเลยนะคะกินเส้นบ่ามาบ้างนิดหน่อยไม่เป็นไรไม่ต้องไปกลัวว่าบ่าเขาจะฟิตนะคะพอได้เสร็จแล้วเรียบร้อยนะเราตัดออกไปเลยทุกส่วนได้เสร็จแล้วนะคะนี่เลยไหล่ก็ได้แล้วนะคะตัวนี้ก็จะไม่ได้สร้างแขนให้ดูนะคะเพื่อนๆไปดูที่ EP 75นะคะการสร้างแขนนะสร้างเหมือนกันเราจะเอาแขนอะไรมาใส่ก็แล้วแต่เรานะคะเทคนิคการปิดคอและแขนคือตรงจุดนี้นะคะที่ก็อยากจะทำให้เพื่อนๆดูตัวนี้ลูกค้าตัดเป็นเสื้อคอปาดแขนปกติทั่วไปแต่จะไปเน้นเรื่องปักโชว์นะคะปักเลื่อมโชว์เป็นชุดเรียบๆทรงตรงผ่าหลังแค่นั้นเองนะคะตรงจุดที่เราปิดบ่าตรงนี้เพื่อนๆสังเกตเห็นไหมคะตรงจุดนี้มันจะเป็นเส้นต่างมันจะโผล่ออกมานี่ค่ะที่เราปิดมาหาตรงบ่าตรงนี้มันจะโผล่ออกมาไม่ถึงมิลด้วยซ้ำนะคะแล้วก็แต่งซะนี่ค่ะไม่ถึงมิลนะคะเพื่อนๆค่ะตรงนี้เป็นสันทบนี่ค่ะไม่ถึงมิลด้วยซ้ำนะคะเนี่ย
เราก็แต่งนะคะในส่วนของการติดซิปตรงนี้นะคะถ้าเป็นสากลซิปนะคะจะเป็นชุดแสกหรืออะไรก็แล้วแต่จากเส้นเอววัดลงมา8นิ้วก็ประมาณ20เซนนี่คือมาตรฐานทีนี้ปัญหามันจะเกิดก็คือเราวัดจากเส้นก้นซิปที่เรากำหนดขึ้นมาหาเส้นคอปาดที่เราวัดได้เนี่ยซิปหลักๆเราจะใช้อยู่ที่22นิ้วถูกต้องไหมคะติดจริงๆจะติดอยู่ที่21นิ้วจากเส้นคอลงมาตรงนี้มันได้22นิ้วจากเส้นเอวลงมา8นิ้วคือมาตรฐานที่เราจะต้องติดซิปถูกต้องไหมคะจากเส้นเอวเราวัดลงมา20เซนก็คือ8นิ้วตัวเลขตัวเดียวกันทีนี้เราวัดเลยเส้นยาวของชุดแสกนี่ค่ะเส้นคอที่เราวาดมันเกิน22นิ้วเราจะต้องใช้เป็นซิป24นิ้วแล้วนะคะส่วนที่เหลือคือเราตัดทิ้งนะคะอย่าให้ซิปเนี่ยถ้าต่ำกว่าเส้นเอวมาตรฐานก็คือจากเส้นเอวคือ8นิ้ว20เซนนะคะถ้าต่ำกว่านั้นก็แล้วแต่นะแต่ไม่อยากให้สั้นกว่านั้นใส่ลำบากเพราะว่าเป็นชุดยาวนะคะตัวนี้เสร็จแล้วนะคะเพื่อนขานะคะหวังว่าคลิปที่ก้อยทำคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้นะคะก้อยแบ่งปันตามหน้างานเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ